สวัสดีค่ะวันนี้คุณครูจะมาจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในสาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กโดยการจัดประสบการณ์ปลอดภัยในยานพาหนะโดยการจัดประสบการณ์ย่อยประเภทของยานพาหนะในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะวันนี้คุณครูมีเพลง1เพลงเป็นสื่อที่ครูจะทำขึ้นเป็นสื่อสอนทำมือนะคะลูกจะมาให้เด็กได้ร้องและทำท่าทางประกอบเพลงเด็กๆมองมานะคะลูกเพลงยานพาหนะเดี๋ยวเด็กๆร้องพร้อมๆกับคุณครูนะคะและทำท่าทางประกอบเพลงด้วยนะคะมองมาค่ะลูกเพลงยานพาหนะเดี๋ยวเราทำท่าทางประกอบเพลงด้วยนะคะลูกฮึมฮึมฮึมเครื่องบินกระหึ่มบนฟ้าปีนปีนปีนรถยนต์เล่นมาแต่ไกลปูนปูนปูนนั่นเสียงวูดของรถไฟตึกตึกตึกเรือยนต์เล่นในแม่น้ำลำคลองเด็กๆมองมาค่ะลูกเดี๋ยวเรามาสนทนาเกี่ยวกับเนื้อเพลงนะคะลูกพูดตามครูนะเพลงยานพาหนะในเนื้อเพลงนี้มียานพาหนะทั้งหมดกี่ชนิดคะลูกหนึ่งอะไรคะลูกนี้นะคะลูกนี่สองอะไรคะรถยนต์นี่นะคะลูกรถยนต์นี่นะคะลูกสามอะไรคะรถไฟนี่นะคะลูกรถไฟนะคะลูกสี่อะไรคะลูกเรืออันนี้นะคะลูกเรือทั้ง4ประเภทนี้นะคะเด็กๆทราบไหมว่าเครื่องบินเราขนส่งทางไหนคะลูกบนอากาศใช่ไหมคะลูกต่อไปนะคะลูกรถไฟขนส่งทางไหนคะลูกทางบกนะคะลูกต่อไปเรือขนส่งทางไหนคะลูกทางน้ำนะคะลูกเด็กๆเข้าใจไหมคะใครเข้าใจยกมือขึ้นค่ะเอามือลงค่ะลูกต่อไปนะคะลูกวันนี้คุณครูมีสื่อรูปภาพบัตรคำภาษาอังกฤษนะคะลูกคำอ่านแล้วก็คำแปลให้เด็กๆได้ศึกษาเรียนรู้กันนะคะลูกเด็กๆมองมานะคะลูกเดี๋ยวคุณครูถามก่อนนะคะลูกปลอดภัยในยานพาหนะการขนส่งมีกี่ประเภทคะลูกเด็กๆมองมาทราบว่ามีทั้งหมดกี่ประเภทคะลูก3ประเภทนะคะลูกและประเภทแรกเดี๋ยวพูดตามครูนะการขนส่งทางน้ำนี้นะคะต่อไปประเภทที่2นะคะลูกพูดตามครูนะการขนส่งทางบกต่อไปประเภทที่3นะคะลูกพูดตามครูนะการขนส่งทางอากาศลูกเดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะลูกการขนส่งทางน้ำเดี๋ยวคุณครูจะให้อาสาสมัครนะคะ1คนมาถือผ้าให้คุณครูใครอยากออกมาคะลูกน้องนุชออกมาหาคุณครูค่ะอีก1คนมาช่วยคุณครูถือคำศัพท์ลูกน้องแพรวเด็กๆมองมาหานะคะเพื่อนถือรูปภาพอะไรคะลูกเรือใบนะคะเด็กๆมองมานะคะคุณครูมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำอ่านและคำแปลมาให้เด็กๆได้ศึกษาเรียนรู้กันนะคะในยานพาหนะแต่ละประเภทนะคะลูกเดี๋ยวอ่านตามครูนะคะลูกเซนโบ๊ทเรือใบอย่างนี้นะคะลูกต่อไปคนต่อไปใครอยากมาถึงรูปคะลูกที่มาหาครูมาอีก1คนอาร์ตี้ลูกเด็กๆมองมานะคะลูกเดี๋ยวพูดตามครูนะโรโบทเรือพายเด็กๆดูรูปภาพนะคะลูกคนต่อไปใครคะขอบบุ้งออกมาค่ะลูกแล้วก็ต่อด้วยน้ำเย็นค่ะเด็กๆมองมาค่ะลูกเดี๋ยวพูดภาษาตามครูแล้วก็คำอ่านคำแปลด้วยนะคะลูกโมเทอร์โบ๊ทเรือยนต์ต่อไปจะเป็นยานพาหนะการขนส่งทางบกนะคะลูกใครจะมาถือรูปภาพของครูคะน้องทีมต่อด้วยน้องอาโปค่ะเด็กๆมองมาหาเพื่อนค่ะลูกดูรูปภาพนะคะลูกนี่นะคะอันนี้คือรูปอะไรคะลูกรถยนต์
ๆมองมานะคะลูกเดี๋ยวพูดคำศัพท์ตามครูนะรถยนต์นะคะต่อไปใครจะมาถือรูปภาพครูคะลูกน้องแนนนี่ต่อด้วยน้องณดลค่ะ มองมาหาเพื่อนค่ะเพื่อนถือรูปอะไรคะลูกพูดตามครูนะเป็นรถตู้คนต่อไปใครจะมาถือรูปภาพครูคะน้องโลมกับน้องสตางค์มองมาค่ะลูกว่าเพื่อนถือรูปอะไรคะลูกรถบัสเดี๋ยวพูดคำศัพท์ตามครูนะคะลูกบัสรถบัสต่อไปใครจะมาถือรูปภาพครูคะน้องอาร์ตี้น้องวิวแล้วเด็กมองมานะคะลูกอันนี้รูปอะไรคะจักรยานเด็กๆมองมาค่ะลูกพูดตามครูนะ bicycle จักรยานคนต่อไปค่ะน้องเตยน้องเพชรมองมาค่ะลูกเพื่อนถือรูปภาพอะไรคะรถจักรยานยนต์ค่ะลูกเดี๋ยวพูดตามครูนะคะลูก motorcycle รถจักรยานยนต์คนต่อไปใครคะน้องทิมกับน้องณดลมาค่ะเด็กๆมองมามองสิคะลูกเพื่อนถือรูปภาพอะไรคะรถแท็กซี่เด็กๆพูดคำศัพท์ตามครูนะแท็กซี่นะคะแท็กซี่ต่อไปใครคะน้องนุ๊กน้องผักบุ้งมาหาครูเด็กๆมองมาหาครูนี่คือรูปภาพอะไรคะรถไฟเด็กพูดคำศัพท์ตามครูนะเทรนรถไฟต่อไปนะคะลูกจะเป็นการขนส่งทางอากาศนะคะใครจะมาถือรูปภาพครูคะลูกน้องพีกับน้องอาโปมาหาครูเด็กๆมองมานะคะลูกเพื่อนถือรูปภาพอะไรคะเครื่องบินพูดตามครูนะแอร์เพลนเครื่องบินต่อไปค่ะใครจะมาถือรูปภาพครูคะน้องเต้ค่ะกับน้องสตางค์ค่ะลูกนะดูสิคะลูกว่าเพื่อนถือรูปอะไรคะลูกภาพอะไรคะพูดคำศัพท์ตามครูนะเฮลิคอปเตอร์ค่ะลูกเด็กๆมองมาค่ะลูกสื่อรูปภาพและบัตรคำนะคะยานพาหนะแต่ละประเภทคุณครูมาให้เด็กๆได้ศึกษาเรียนรู้นะคะเป็นสื่อรูปภาพและบัตรคำเป็นตัวอย่างนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปป้ายนิเทศร่วมกันนะคะลูกเด็กๆมองมานะคะลูกป้ายนิเทศนี้หน่วยอะไรคะลูกพูดตามครูนะหน่วยปลอดภัยในยานพาหนะในหน่วยนี้จะมีทั้งหมด5เรื่องนะคะคุณครูสอนวันละ1เรื่องแรกนะคะลูกพูดตามครูนะความหมายของยานพาหนะนะคะจะเป็นวัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นสามารถขนส่งได้ทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศเด็กมองมานะคะนี่คืออะไรคะลูกเรืออยู่ขนส่งทางไหนคะลูกทางน้ำนี่คือภาพอะไรคะรถตู้ขนส่งทางไหนคะอันนี้คืออะไรคะลูกเครื่องบินขนส่งทางไหนคะต่อไปเรื่องที่2นะคะลูกเด็กมองมาพูดตามครูนะประเภทของยานพาหนะนะคะประเภทของยานพาหนะมีทั้งหมดกี่ประเภทคะลูก3ประเภท1อะไรคะลูกการขนส่งทางไหนคะการขนส่งทางน้ำมีอะไรบ้างอันนี้คืออะไรคะลูกเรือพายต่อไปคืออะไรคะลูกเรือพายต่อไปคือเรืออะไรคะลูกเรือยนต์เก่งมากนะคะลูกต่อไปประเภทที่2การขนส่งทางไหนคะบกการขนส่งทางบกนะคะที่เด็กมองมารูปแรกคือรูปอะไรคะลูกรถยนต์รถยนต์นะคะต่อไปรถตู้ต่อไปค่ะลูกรถบัสต่อไปภาพจักรยานแล้วก็ภาพต่อไปแท็กซี่อันนี้คืออะไรคะลูกรถไฟได้อยู่บนไหน
จอดเทียบฝั่งให้สนิทก่อนแล้วเด็กๆก้าวลงเรือได้แต่ว่าเด็กๆต้องไปกับผู้ปกครองนะคะให้ผู้ปกครองดูแลนะคะลูกต่อไปนี่คืออะไรคะลูกอันนี้คือรถนะคะเวลาเห็นไฟแดงต้องทำไงหยุดทุกครั้งนะคะลูกอันนี้คือการรู้กฎจราจรนะคะต่อไปรูปอะไรคะลูกทางม้าลายเวลาเด็กๆจะข้ามถนนเด็กๆต้องทำไงคะลูกเดินทางไหนคะลูกทางม้าลายก็จะหยุดให้เรานะคะลูกต่อไปอันนี้คืออะไรคะลูกสะพานลอยคนเขาเดินขึ้นสะพานลอยนะคะลูกเพื่อความปลอดภัยนะคะลูกต่อไปเวลาเราขึ้นเรือปุ๊บเราวิ่งเล่นได้ไหมวิ่งไปวิ่งมาได้ไหมนั่งให้เรียบร้อยแล้วก็จับให้แน่นเวลาเรือแล่นนะคะลูกต่อไปอันนี้คืออะไรคะลูกคนนั่งอยู่ในรถมีนะคะเขาก็จะนั่งเรียบร้อยจับให้แน่นนะคะเวลารถแล่นนะคะลูกเวลาเราขึ้นเครื่องบินนะคะเราขึ้นไปเราต้องจับให้แน่นห้ามวิ่งไปมาขณะที่เครื่องบินกำลังเล่นนะคะลูกต่อไปเรื่องที่4นะคะลูกพูดตามครูนะประโยชน์ของยานพาหนะนี่คือรูปอะไรคะลูกเรือนะคะเรือแล่นอยู่ในไหนคะลูกเรือแล่นอยู่ในน้ำนะคะประโยชน์ของยานพาหนะก็คือรวดเร็วนะคะแล้วก็รถไม่ติดด้วยเราก็สามารถที่จะข้ามเรือได้นะคะลูกต่อไปนี่คืออะไรคะลูกคนกำลังขึ้นรถตู้อันนี้ก็คือสะดวกสบายนะคะไปมารวดเร็วนะคะเราก็ไม่ติดไฟแดงนะคะลูกไปถึงจุดหมายปลายทางที่รวดเร็วนะคะลูกนี่รูปอะไรคะลูกอันนี้คือเครื่องบินคนกำลังขึ้นเครื่องบินก็รวดเร็วทันใจถึงที่หมายด้วยปลอดภัยนะคะลูกต่อไปเรื่องที่5ลูกพูดตามครูนะโทษของการใช้ยานพาหนะนี่คือรูปอะไรคะลูกรถทำไงเนี่ยติดแถวเลยเรียกว่ารถอะไรคะรถติดนะคะคนที่มีรถนะคะเป็นจำนวนมากนะคะเวลาไปไหนมาไหนรีบเร่งก็จะมีรถติดอย่างนี้นะคะลูกนะคะติดไฟแดงยาวเลยนะคะลูกต่อไปนี่รูปอะไรคะลูกอันนี้เขาเรียกว่ามลพิษทางอากาศนะคะรถแต่ละคันมีทองควันไหมคะลูกมีนะคะเวลาเล่นนะคะบางคันมีน้อยบางคันมีมากมันก็จะลอยทางอากาศอันนี้ก็จะเกิดเป็นฟันนะคะเขาเรียกว่ามลพิษทางอากาศนะคะลูกต่อไปนี่คืออะไรคะลูกเขาเรียกว่าเรือล่มนะคะเวลาเรือนะคะที่เทียบฝั่งและไม่สนิทนะคะคนขึ้นเยอะๆแล่นไปนะคะเล่นด้วยความเร็วด้วยความประมาทนะคะก็จะล่มแบบนี้นะคะลูกต่อไปนี่รูปอะไรคะรถชนกันนะคะลูกคนที่ใช้ยานพาหนะนะคะต้องขับอย่างระมัดระวังถ้าขับด้วยความประมาทก็จะเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้คือรถชนกันบางคนอาจหลับในถ้าแล้วระวังก็จะเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้นะคะลูกต่อไปนี่คือรูปอะไรคะลูกเขาเรียกว่าเครื่องบินตกนะคะคนขับเครื่องบินอาจจะไม่ได้ทันได้ตรวจสอบให้ละเอียดนะคะเวลาขับไปเจอพายุอาจจะเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้เข้าใจไหมคะลูกไหนใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้นค่ะลูกเอามือลงค่ะเก่งทุกคนเลยนะคะตอบคำถามที่ได้ตรงมือเองใหม่ค่ะวันนี้คุณครูก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้ขอบคุณค่ะ